ลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว Yeezy 500 กัน กล่องสำหรับกล่องเลยนะคะ ก็จะเป็นอย่างเงี้ย เป็นสไตล์เดิม ก็แค่เปลี่ยนตัวเลข แต่ที่เปลี่ยนเลยก็คือว่า ตรงด้านข้างด้านนี้เนี่ย มันไม่มีคำว่า Boost แล้ว โอเคค่ะ เรามา unboxing ตัว Yeezy 500 กันเลย รุ่นนี้มีชื่อว่า Desert Rat นะคะ เป็นชื่อเรียกของมัน นี่เลย เปิดออกมาก็เป็นอย่างนี้ สำหรับตัววัสดุอ่ะ คือแบบทำออกมาได้ดีอ่ะ มีความเบามาก แล้วก็เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูนะคะ ลองซูมดูตรงนี้ดิ มันจะเป็นแบบมีความเป็นลูกเล่นของมันอะตรงด้านข้างเนี่ยนะ คือดีของมันต้องมี ตัวนี้คือจำเป็นบอกเลย เนี่ยค่ะ แล้วก็โดยส่วนตัวเราชอบตรงนี้มากเลย แบบพื้นมันกับตรงด้านข้างด้านเท้าด้านในตรงเนี้ยโคตรเท่บอกเลยนะคะ ตัวนี้ยังไม่เคยเหยียบพื้นโลกมาก่อน ยังไม่เคยใส่เหยียบพื้นโลกมาก่อน ก็จะให้ดู ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ แนะนำว่าของมันต้องมี บอกเลยว่าต้องมี คือมันดีจริงๆแล้วก็ราคารีเซลก็ไม่แรงมากด้วยค่ะ บอกเลย จัดไปคู่เนี้ย ไปละ